สวัสดีทุกคนครับต้อนรับเข้าสู่เกม Ghost Online พวกผมกิจ XC นะผมอยู่กับเทพกิจสดิษฐ์เช่นเคยนะครับวันนี้จะมาพูดถึงการเปลี่ยนคลาสเพลิงพายุหรือคลาส3เนี่ยนะครับก็จะพาทำตั้งแต่เควสแรกเลยนะครับว่าทำยังไงบ้างจริงๆแล้วในเว็บนะครับในของเกม Ghost เนี่ยเขามีนะครับออกมาเนี่ยวิธีเปลี่ยนคลาสเพลิงพายุเขาก็จะบอกตั้งแต่แรกเลยว่าต้องเปลี่ยนยังไงนะครับเงื่อนไขต่างๆนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับก็สามารถไปดูในเว็บโค้ดได้ถ้าใครแบบว่าทำไม่เป็นหรือว่างงเควสนะเพราะว่าเขาบอกไว้หมดเลยนะอย่างแรกนะครับก็คือต้องผ่านการเปลี่ยนคลาสจุติเพลิงอสูรหรือว่าตอน110นะครับตัวละครต้องเลือกฝ่ายธรรมะธรรมแล้วก็เลเวล130ขึ้นไปนะครับเขาจะบอกตั้งแต่แรกคือรับเควสที่ไหนนะครับผมพรมแดนมนุษย์ไปเรื่อยๆนะครับผมมีประมาณ20เควสได้นะครับจนถึงสุดท้ายคือตีกงล้อนะฮะแล้วก็มีไปเรียนสกิลนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตั้งแต่เควสแรกเลยแล้วกันเนาะนะครับสำหรับใครที่ถ้าไม่อยากดูในเว็บมันก็สามารถดำเนินตามไอ้นี่ได้นะครับอ่านเควสไปเรื่อยๆมันก็จะบอกอยู่ว่าไปไหนนะครับก็วันนี้เราอยู่กับน้องดิวนะครับตรงๆนะฮะแล้วก็พลอยนะครับเหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะไล่เควสแต่แรกแล้วกันนะว่ายังไงนะโอเคครับผมโอเคครับงั้นเรามาเริ่มที่เควสแรกกันก็คือพรมแดนระหว่างมนุษย์กับเทพนะครับก็คือเรามารับที่หน้าหอคอยนะครับผมหอคอยมรณะเควสแรกเนาะนะครับพรมแดนระหว่างมนุษย์กับเทพนะผมเหตุบังเอิญแห่งท่าเรือนะครับโดยรับที่นักบวชยอดยุทธนะครับผมแล้วกดรับเควสไปนะฮะเขาบอกว่าให้เราไปหาคนแจวเรือนะครับท่าเรือเก่า6แล้วก็รับทราบท่าเรือเก่า6นะโอเคเราก็นั่งแท็กซี่ไปเลยนะครับสมัยก่อนเนี่ยไม่มีแท็กซี่ไปท่าเรือนะครับทุกคนต้องใช้ทรงกฎกันเอาเองเนาะแต่ก่อนจะทำยากหน่อยแบบมันเดินไปเดินมานะฮะมาหาคนแจวเรือครับผมนี้ส่งเควสพรึบมาเรียบร้อยนะครับเควสที่2ต่อมานะครับจะเป็นพรมแดนระหว่างมนุษย์กับเทพหมอกควันกับความร้อนนะครับผมเราก็กดรับไปอันนี้ให้เราไปตีกรงล้อเพลิง60ตัวนะครับผมเราก็ไปตีกรงล้อเพลิงแล้วก็ไปแมป1แมป2ก็ได้นะผมท่าเรือนะฮะเรารับเควสปุ๊บเปิดดูโอเคเราไปตีกรงล้อนะครับโอเคครับแบบนี้ก็ได้นะฮะก็เดี๋ยวเราเก็บกันครบ60ตัวแล้วกันนะครับโอเคครับผมเมื่อเราตีครบ60ตัวแล้วนะครับเราก็จะกลับไปหาคนแจวเรือนะฮะผมวาร์ปกลับแล้วกันปึ๊บครับกลับมาส่งที่คนแจวเรือนะครับได้ยิกพีด้วยนะพวกนี้แต่ว่าไม่เยอะนะครับโอเคครับต่อไปนะครับผมเควสพรมแดนระหว่างมนุษย์กับเทพหมอกควันที่ไม่หายไปนะครับจริงๆเราอ่านเรื่อยๆได้เลยนะครับถ้าเกิดงงเควสก็กดมาดูอีกทีหนึ่งว่าเขาให้ไปหาพระเส้าหลินก็คือนักบวชเจ้ายุทธเหมือนเดิมแล้วก็ไปที่อยู่ไหนว่าหน้าหอคอยอยู่ในทางเข้าโอเคส่งเควสครับพรึบมารับต่อครับพรมแดนระหว่างมนุษย์กับเทพต้นเหตุของหมอกควันเห็นไหมว่าเควสมันไม่ได้ยากนะมันแค่คุยไปคุยมานะฮะไปหาเจ้าอาวาสที่อยู่วัดฟ้าคำรามนะครับแล้วก็ไปที่วัดฟ้าคำรามเนาะโอเคกดที่เจ้าอาวาสครับพรึบต่อไปครับเป็นพรมแดนระหว่างมนุษย์กับเทพประตูพิษนะฮะกลับไปยังท่าเรือเก่า6อีกครั้งแล้วพบกับคนแจวเรือนะครับโอเคเราก็กลับไปที่ท่าเรือเก่าเห็นไหมครับง่ายมากแต่ก่อนยากกว่านี้เพราะว่าถ้าคนไม่มีทรงกฎอะไรนะก็ส่งเควสครับต่อมาครับพรมแดนระหว่างมนุษย์กับเทพผู้เฒ่าที่เสียสตินะครับผู้เฒ่าเสียสติกำลังพึมพำอยู่คนเดียวก็คือผู้เฒ่าเสียสติก็คือคนนี้นะครับก็ส่งเควส
รับต่อครับเป็นพรมแดนระหว่างมนุษย์กับเทพการพบกันไม่คาดฝันนะครับจริงๆใครสามารถอ่านในเรื่องไปก็ได้นะแต่ผมไม่เสียเวลาแล้วกันเนาะใครกันอะอยู่ๆก็น้ำลายหัวเราะน้ำลายกระเด็น ลองไปกลับไปหาเจ้าอาวาสแห่งวัดฟ้าคำรามนะครับโอเคเรากลับไปที่วัดฟ้าคำรามนะฮะเห็นว่าเควสมันบอกหมดทุกอย่างว่าให้ทำอะไรไม่จำเป็นต้องไปดูไกด์หรืออะไรก็ได้เนาะนะครับเราอ่านบางคนแบบชอบถามก่อนว่าทำยังไงจริงๆมันบอกไว้หมดแล้วนะฮะต่อมาครับพรมแดนระหว่างมนุษย์กับเทพวิธีปลุกความทรงจำนะครับปลุกความทรงจำของท่านชิวเตาอยู่นะฮะถ้าเป็นปัญหาที่2ท่านซิมิลูอยู่ที่เมืองหมิงจูนะครับโอเคครับเราไปหาซิมิลูกันก็อยู่หมิงจูนะผมอยู่ใกล้ๆกับลานประลองนะฮะเห็นไหมเราไม่ต้องดูไกด์เลยนะครับเราแค่อ่านเควสบอกว่าไปทำที่ไหนถ้ายังงงแค่กดคิวอ่านดูนะครับมันบอกหมดนะครับเรียบร้อยส่งปุ๊บต่อเลยนะฮะผมจะระหว่างมนุษย์กับเทพเงื่อนงำอันเลือนลางนะครับไม่มีปุ๊บเราหาวิธีกลับไปหานักบวชยอดยุทธจงประตูมรณะนะครับเข้าใจแล้วเห็นไหมกลับไปทางเข้าเขาก็บอกอยู่ไปหอคอยมรณะนะครับโอเคปุ๊บรับต่อครับพรมแดนระหว่างมนุษย์กับเทพตำแหน่งของพรมแดนนะฮะโอ้นี่ได้โกนรกนะครับผู้เฒ่าเสียสติผ่านแดนยมโลกนะครับผมก็คือลงยมโลกเพื่อไปสู่รอยแยกแห่งอเวจีนำท่านชิวเตาอยู่นะครับก็คือเราต้องไปลงที่ยมโลกนะครับเดี๋ยวเราไปยมโลกกันโอเคครับเราก็ลงยมโลกไปนะครับนี่เควสนะเราแยกแห่งอเวจีชิวเตาอยู่นะครับก่อนลงแล้วเราดูก่อนนะว่าเขาใช้อะไรลงนะครับมันก็คือเราแยกเห็นนรกนะครับผมใช้ตะเกียงระดับกลางนะครับเราก็ซื้อนะปึ๊บโอเคเดี๋ยวชวนน้องๆมาลงนะโอเคครับคนครบแล้วครับผมโอเคเดี๋ยวเราลงรอยแยกกันเลยนะฮะเป็นรอยแยกแห่งนรกนะครับเรียบร้อยวันนี้มีเตมูจินแล้วก็คาเทียนะฮะใจเย็นอันนี้หมอผีผมคาร์ดเพิงพายุนะครับน้องดิวนะฮะเห็นป่ะมันสกิลมันจะเป็นมีทั้งพฤกษาทั้งยักษ์ทั้งเทวะนะครับก็เดี๋ยวเราลงกรงล้อจบนะครับก็เราแยกจบเดี๋ยวเราก็ทำเควสต่อแล้วก็จนถึงกรงล้อนะฮะอุ๊ยบอสเสือคือดันเราแยกถือว่าไม่ได้ยากมากนะครับผมเป็นดันแบบอีซี่นะฮะแต่เดี๋ยวกรงล้อนี่คือของจริงนะครับอุ๊ยตกใจมีกรงล้อโอ้ยตกใจกรงล้อเต็มเลยชิโตยุปีศาจที่สามารถใช้วิญญาณแบบนี้ได้ร่างจริงของปีศาจนั้นไม่ได้อยู่ที่นี่เรียบร้อยผมวันนี้ไม่ต้องตีอะไรแล้วนะก็ปราบสำเร็จนะครับสำหรับดันรอแยกนะครับก็เรามาคุยกับชิวเตาอยู่นะที่หลายคนบางคนถามว่าเฮ้ยอยู่ไหนก็คือลงรอยแยกก่อนแล้วมาคุยนะฮะ
แล้วก็ได้โกนรกมานะครับที่จริงมันเอาไว้แลกของได้นะโกนรกนะครับออกจากยมโลกโอเคครับผมพอเราทำเควสอันนี้เสร็จแล้วนะครับเราให้ไปหาผู้เฒ่าเสียสตินะครับอยู่ท่าเรือเก่า6นะฮะเป็นเควสต่อไปนะครับเดี๋ยวกันก็รับเควสอันนี้นะครับพรมแดนมนุษย์กับเทพทหารอัจฉริยะเสียสตินะครับพอลงรอยแยกจบมารับที่ผู้เฒ่าเสียสตินะฮะรับไปนะครับผมรับไปคุยเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไปบอกข่าวของข้ากับซิมิลูนะครับผมเราก็กลับไปหาซิมิลูนะฮะจริงๆอ่านเควสแล้วก็แต่เมื่อกี้มันไม่มีเควสต่อนะครับต้องลองกดคิวดูนะฮะโอเคมากดที่ซิมิลูนะครับคุยเสร็จปุ๊บเควสต่อไปนะครับเป็นพรมแดนระหว่างมนุษย์กับเทพข่าวน่ายินดีนะฮะเราก็กดคุยไปครับสิทธิพี่ตรงหุ่นทันอยู่ตรงสถานที่แอบเราพบไปบอกข่าวกับสิทธิพี่นะครับมาเขาบอกว่าอยู่สถานที่แอบรอบนะครับผมก็คือวาร์ปลังลับนะครับเราก็เดี๋ยวเราไปวัดฟ้าก่อนแล้ววาร์ปไปลังลับจะง่ายที่สุดเป็นวัดฟ้าคำรามนะฮะวาร์ปไปที่เกมหลุดโอเคครับผมกลับมาแล้วนะเมื่อกี้หลุดนะครับโอเคเรากลับไปที่ลังลับนะครับก็อย่างเควสเมื่อกี้ก็บอกไปคุยกับไอ้นี่นะผมตรงหุ่นทังนะครับก็คุยปึ๊บเรียบร้อยนะครับผมรับเควสต่อนะครับเป็นพรมแดนระหว่างมนุษย์กับเทพร่องรอยของเขตไฟไหม้นะครับปึ๊บข่าวลือแบบไหนกันไปพบกับพ่อค้าอับดุลนะครับแล้วก็ไปหาพ่อค้าอับดุลที่ยมโลกนะฮะปึ๊บคุยครับเรียบร้อยเควสต่อไปเป็นพรมแดนระหว่างมนุษย์กับเทพตรวจสอบการบริหารนะครับเราก็รับไปเราต้องไปหาตะเกียงมานะผมเป็นตะเกียงระดับสูงนะครับ1ชิ้นโอเคหาตะเกียงระดับสูง1ชิ้นนะผมเอามาให้นะฮะเข้าใจแล้วกรุณาเราสักครู่นะครับจริงๆแล้วไอ้ตะเกียงเนี่ยนะครับเราต้องไปที่ทิศเหนือก่อนนะครับอยู่ไหนวะอยู่นี่ไปที่เจ้าหน้าที่สัญลักษณ์นะครับตะเกียงจะมีขายอยู่ที่เบตเตเล็ดนะครับ20แต้มสัญลักษณ์ก็คือเอาแต้มตรงนี้นะฮะสัญลักษณ์ต่อสู้มาซื้อ20แต้มแค่นี้ครับ1ชิ้นนะครับแล้วเราก็เอาไปส่งเสร็จเดี๋ยวเราก็จะได้ตะเกียงกลับมาเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมกลับไปที่ยมโลกก่อนอันนี้ให้มาดูนะว่าตะเกียงระดับสูงหาซื้อได้นะครับประตูโลกที่2โอเคก็กดส่งนะครับผมภารกิจเสร็จสิ้นเราก็จะได้ตะเกียงมาเหมือนเดิมนะครับเคสต่อไปครับเป็นพรมแดนระหว่างมนุษย์กับเทพข่าวจากฝากทะเลฟากหรือเปล่าเขาเขียนผิดก่อนอื่นไปบอกข่าวว่าชิวเตาอยู่ที่เรือเก่าให้แก่ผู้เฒ่าเสียสติกันเถอะนะครับแล้วก็ไปหาผู้เฒ่าเสียสตินะครับก็คือที่ท่าเรือเก่าคุยปึ๊บนะครับเควสต่อไปพรมแดนระหว่างมนุษย์กับเทพข้อมูลน่าสนใจนะครับไปถ้ำมันโลหิตเพื่อพบ
จูจงฟั่นซะนะครับผมฝั่งตะวันตกโอเคนะครับเราไปหาจูจงฟั่นกันก็คืออยู่ถ้ำมาโลหิตเราก็กลับไปลงยมโลกครับโอเคครับเรามาที่นี่แล้วนะครับผมในยมโลกนะฮะเราก็ว้าร์ปไปที่ถ้ำมาโลหิตสิ้นโลกนะผมว้าร์ปไปเลยนะครับนี่มาที่นี่นะครับแล้วก็ทำการคุยกับจูจงฟั่นนะครับกดภารกิจเสร็จสิ้นเควสต่อไปนะครับผมก็เป็นผมนั้นบอกรู้กับเทพการต่อสู้อย่างไม่ทันตั้งตัวนะครับลืมไปมันมีเควสอันนี้นะฮะลองมือกับพวกข้ากำจัดกงล้อเพลิงยักษ์โอเคแล้วช่วยชีวิตหวีหัวฉากันผมรับทราบปุ๊บแล้วเราก็ทำการลงนะผมเจ้ากงล้อเพลิงพลังยุทธ์110ขึ้นไปแนะนำ130ต้องมีตะเกียงชั้นสูงนะครับโอเคครับพร้อมแต่ผมอัดยาก่อนแล้วกันนะผมขอเปิดเป็นไอ้นี่แล้วกันพร้อมอยู่ไหน NPC โอเคครับลงครับอ้าวมีคนลงอยู่ อ๋อถ้ามันมีคนลงอยู่ยังลงต่อไม่ได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราย้ายไปแนว13นะครับตีกงล้อถ้ามีคนลงอยู่ก็จะลงทับไม่ได้นะฮะต้องรอเขาเสร็จก่อนก็เราจะไปปราบกงล้อยักษ์กันนะครับสกิลค่อนข้างอันตรายอยู่นะครับผมแนว13โอเคมาแล้วโอเคครับงั้นเราลงกัน5คนแล้วกันนะผมไม่มีปัญหาอะไรนะครับพร้อมลุยก็กงล้อยักษ์นะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เป็นกงล้อนะผมสกิลหลักๆมันจะมีปล่อยเป็นเขาเรียกเป็นอะไรเหมือนเป็นลูกไฟนะครับแล้วก็จะมีเป็นลำแสงนะครับผมไอตรงลำแสงเนี่ยจะแรงมากนะครับส่วนลูกไฟที่มันปล่อยเยอะๆเนี่ยอันนั้นอันตรายนะติดพิษส้มอ่ะนะฮะเราก็ลองดูกันนะผมว่าเป็นยังไงนะฮะวิธีการตายก็คือเราก็กดกันครับก็จะไม่ตายอุ้ยเนี่ยอันนี้สกิลเมื่อกี้ครับเป็นติดพิษส้มนะฮะอาจจะยังเห็นไม่ชัดนะเพราะว่าทีเดียวแตกอีกวิธีหนึ่งในการสู้นะผมก็คือใช้สัตว์เลี้ยงกันนะฮะเดี๋ยวผมลองให้ดูโอ้นี่เนี่ยเห็นลูกไฟเมื่อกี้ปะคือดาเมจแม่งทะลุหมื่นเปิดมาตายเดี๋ยวอุ้ยมีหนามแหลมด้วยนะฮะเดี๋ยวผมกดเคสใจไว้ก่อนแล้วกันลูกไฟม่วงเนี่ยอันตรายนะครับลูกไฟม่วงนะครับส่วนอันนี้ให้วาร์ปหลบเอานะครับวาร์ปเก่งจริงนี่ครับลูกไฟนี้ต้องกดกันนะผมดูว่าโดนเท่าไหร่ 6,500 ถ้าไม่กดกันจะโดน 13,000 นะครับส่วนสิ่งที่ต้องระวังอย่างที่บอกครับผมลูกไฟสีม่วงนะผมไฟที่เป็นอักษรจีนที่เป็นวงนะฮะแล้วก็ลำแสงนะครับที่อันตรายนะครับหนามด้วยนะฮะหนามพยายามตีแล้วเว้นระยะไว้อยู่นะฮะปึ๊บ
นี่ครับลูกไฟนี้ลองดูนะถ้าเราไม่กันนะ10,000โอ้ย10,000โดนเป็น10,000นะฮะคือคนเลือดน้อยมาก็คือดอกเดียวตายได้เราดูว่าโดนเท่าไหร่15,000นะครับโดน15,000โอ้ยเจ็บโอ้ยแทงแรงมากหนามมันโคตรแรงอ่ะนะฮะลูกไฟสีม่วงอันตรายครับโอ้โหมีคนรับไปนะเมื่อกี้ salty pudding แตก1แตก2โอ้เนี่ยอันนี้อันตรายครับอันนี้อันตรายแรงเหมือนกันนะคือสกิลมันจะเป็นแบบวงแล้วหมุนไปเรื่อยถ้าใครมีอมตะกดอมตะใครมีสกิลพุ่งให้พุ่งไปอีกทิศทางหนึ่งนะฮะโอ้ส่วนนี้พิษส้มป้องกันได้โดยการใช้สัตว์กันนะครับแต่ถ้าใครกันน้อยหรืออะไรเงี้ยโดนก็อาจจะตายได้เลยนะโอ้อันนี้แรงอยู่นะครับเป็นลูกไฟพ่นออกมาแล้วกันไว้6,000เดี๋ยวดูก่อนว่าใครจะโดนล็อกเป้าโดนยิงสกิลนะมันจะต้องมี1คนครับ ที่เป็นตัวล่อนี่ไม่ตายเว้ย6,000โอ้อันตรายนะผมสรุปนะทั้งหนามทั้งลูกไฟที่เป็นไฟลูกไฟที่สีม่วงโอ้โหทีเดียวตาย13,000เอาไม่อยู่นะครับเลือดโอ้อันนี้แรงแล้วก็วาร์ปหนีนะครับโอ้ตายกันเป็นแถวเลยนะฮะดันนี้เป็นดันที่ค่อนข้างจะโอ้13,000มันจะมีแบบไฟเผาอันนี้ติดเผาไหม้เนี่ยรุนแรงพิษส้มอันนี้มาแล้วครับกันไว้อีกทีนึงโอ้โห15,000โอ้ยมีกรงล้อโผล่มาครับผมเป็นกรงล้อเล็กๆโอ้คือเลือดน้อยเลือดแบบผมว่าเลือด10,000ก็ยังไม่ไหวเลยนะฮะเกลียดมากเกลียดไอไฟไกลแล้วครับหลอดจะสีส้มแล้วฮะมีคนโดนโอ้โหโดนโอ้ยตายทั้งแถบโอ้ยเฮ้ยยังไม่ทันเดินเลยปึ้งทีน่าจะโดนประมาณ15,000บวกโอ้โหหนามแทง12,000ให้ความจริงนะครับนี่กรงล้อเนี้ยโอ้โหติดนรกผมมีเนตทิปจันทราผมน้อยมองเห็นนะฮะเอ้ยมาแล้วอันนี้มาแล้วเกือบโอ้เมื่อกี้สับสนเกือบกดไม่ทันมาอีกรอบนึงวิธีกันตายง่ายๆครับเวลายิงเลเซอร์นะผมกดป้องกันไว้นะฮะส่วนอื่นก็ต้องหลบกันเอาเองแล้วกันหลบกันดีๆโอ้โหอันเงี้ยไม่ทันตั้งตัวเราไม่รู้ว่ามันจะปล่อยมาต้องกดเคล็ดใจไว้ตลอดแล้วกันสำหรับโค้ดนะฮะอยู่ดีนอนอะไรเงี้ยโอ้โหหลบไม่พ้นอ่ะสกิลบ้าอะไรไป
ล้ตายแล้วใกล้โอ้ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วใครโดนใครโดนโดนทุนหน้าใกล้ตายแล้วครับอีกนิดเดียวครับเดี๋ยวตอนมันตายจะมีถุงตกนะผมอันนี้ต้องแย่งกันเก็บนะฮะใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วนะอีก3 2 1ถุงเรียบร้อยนะผมในถุงก็จะมีหลายอย่างมากมายให้ได้เปิดกันนะฮะใจจ้าแรงเหลือเกินยาผมก็หมดไปเลือดกับ2อันนี้แต่ไม่มีอะไรนะฮะกดส่งเคสครับนี่คือจวีหัวฉานะครับส่งเควสเสร็จรับเควสต่อนะผมเป็นพรมแดนระหว่างมนุษย์กับเทพตื่นตัวเขตพรมแดนระหว่างมนุษย์กับเทพนะฮะปึ๊บจอมยุทธน้อยเป็นอะไรหรือเปล่าปลุกพลังที่หลั่งไหลอันนี้นะครับแต่เมื่อเปลี่ยนอาชีพครั้งที่3เรียบร้อยแล้วเนี่ยค่าความสามารถและค่าวิทยุทั้งหมดจะรีเซ็ตก็คือทั้งสเตตัสกับสกิลเนี่ยจะรีและได้รับค่าความสามารถเพิ่มด้วยอีก40แต้มนะครับผมนะครับอีกทั้งสามารถสวมใส่อาวุธได้อีก1ชิ้นเราก็กดภารกิจเสร็จสิ้นนะฮะปึ๊บเดี๋ยวอย่าค้างลูกตกใจเปลี่ยนอาชีพครั้งที่3สำเร็จนะครับผมนี่เดินช้าจัดเห็นไหมครับว่าพอเราเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยนะฮะเราจะมีออร่าสีม่วงในตัวนะครับนี่คืออย่างแรกต่อไปนะผมเป็นพรมแดนระหว่างมนุษย์กับเทพตื่นตัวเขตพรมแดนระหว่างมนุษย์กับเทพนะฮะรับเควสไปนะครับไปพบจู่จงฟั่นที่ถ้ำมันโลหิตนะครับแล้วก็ออกจากยมโลกมาคุยนะครับภารกิจเสร็จสิ้นพรึบนะฮะต่อไปครับเป็นตื่นตัวนะผมเขตพรมแดน3นะฮะไปหาหมอรักษาความจำนะครับโอเคเพื่อเราจะได้เรียนสกิลนะฮะไปหาหมอรักษาความจำปกติเนี่ยออกมาแบบนี้เนี่ยมันจะไปถ้ำได้นะบึงแห้งแล้งเอ้ามาได้แล้วเหรอเฮ้ยมันมาได้แล้ว จริงออกมาก็คือเป็นบึงแห้งแล้งก็คือถ้าเดินจากต้นไม้โลกมานะฮะเป็นพวงมืดสามารถไปถึงถ้ำอีเกงได้นะครับแล้วก็มันจริงมันยาวได้ไปจนถึงนู่นเลยอังโกลาเนาะนะครับแต่รู้สึกว่าแบบน่าจะสุดแค่นี้อยู่นะฮะไม่ดูนะเดี๋ยวเราค่อยพาไปดูแล้วกันนะว่าไปได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปหาไอ้นี่ก่อนหมอยานะครับเพื่อเรียนสกิลนะครับโอ้โหเดินอย่างช้าก็สเตตัสกับอะไรก็ได้รีมาแล้วได้เพิ่มมาด้วยนะครับไปที่หนานฟงนะฮะโอเคหมอยาจะอยู่แบบซ้ายมั้งถ้าผมจำไม่ผิดใกล้เสร็จแล้วผมทั้งหมดไกด์เควสทั้งหมดใกล้เสร็จแล้ว
หมวดรักษาความทรงจำนะครับโอเครับเสร็จปุ๊บนะฮะเราสามารถเรียนวิทยายุทธนี่คลาส3ได้นะครับก็จะมีตั้งแต่130 133 136 140 143เนาะระเบิดโมหะ130กับ140เปิดจิตจะเหมือนทุกอาชีพนะฮะส่วนที่เหลือก็จะแล้วแต่อาชีพเนาะนะครับโอเคครับอันนี้ก็คือหมดเควสนะครับผมของการเปลี่ยนคลาส3หรือว่าเพลิงพายุนะครับเวลาเรียนสกิลก็มาเรียนที่ตรงนี้แหละพอรักษาความจำนะครับผมเมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับว่าถุงนรกได้อะไรบ้างนะครับที่ลงกรงล้อจบนะครับผมก็ถุงเงินจากนรกนะผมก็จะมีโอกาสได้กล่องอาวุธกล่องชุดนะครับหายากแล้วก็โบราณเนาะนะครับอาวุธหายากเนี่ยจะมีตั้งแต่116ยัน160เนาะชุดเหมือนกันนะครับแล้วก็มีกล่องอาวุธโบราณก็คือ13รูด้วยนะฮะใช่ไหมโบราณ3รูถ้าหายากปกติจะเป็น11รูจะไม่มีขึ้นชื่อนะครับก็จะมีกล่องอาวุธโบราณนะครับกับกล่องชุดแล้วก็จะมีขนมปังกรอบเห็ดป่ามีโสม10,000 ปีโกนรกมีโอกาสได้นะครับจริงๆโกนรกมันเอาไว้แลกของในยมโลกนะแต่ว่ารู้สึกรอบนี้จะยังไม่มีนะครับศิลาอาถรรพ์10,000 ปี1,000 ปีป้ายชื่อเสียงแล้วก็พักดีซาตานนะครับคือใครมาลงเรื่อยๆผมว่าก็ปั๊มของได้เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวเรื่องสกิลคลาส3นะครับหรือว่าอาวุธหลักอาวุธรองที่สามารถใส่ได้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาพูดกันในคลิปหน้าแล้วกันเนาะนะครับเพราะว่ามันเป็นยังไงนะผมดาเมจคิดยังไงอะไรอย่างนี้นะครับก็วันนี้เดี๋ยวต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมวันนี้สวัสดีครับ